มกล่องเก็บฟอยล์กล่องเก็บกระดาษไขที่มีครบจบในอันเดียวเลยตัวนี้ที่นิวสั่งมานะคะจะเป็นกล่องเก็บแบบ3ชิ้นแบบนี้เลยนะคะแล้วตัวนี้ก็เป็นงานไม้ที่มินิมอลสวยมากๆพอมีตัวนี้เข้ามาใช้ในบ้านนะคะทำให้เก็บของได้เป็นระเบียบมากขึ้นอย่างพวกกล่องฟอยล์นะคะปกติคือจะวางทิ้งไว้แบบเลี่ยราดมากๆแต่พอมาได้ตัวนี้เวลาจะหยิบใช้งานก็คือสะดวกสุดๆแล้วตัวนี้เขาก็จะมีที่ตัดมาในตัวนะคะทำให้เวลาเราหยิบตัดออกมาคือมันสะดวกและรวดเร็วมากๆเปลี่ยนจากการวางที่ไม่เป็นระเบียบมาให้เป็นระเบียบขึ้นเยอะเลยแถมตัวนี้ก็เป็นงานไม้มินิมอลเข้ากับมุมบ้านมากๆสายแม่บ้านที่ต้องการจัดระเบียบไม่ควรพลาดสิ่งนี้เลย